นิ่งแล้วนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวส่วนใหญ่เขาจะเปิดเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์น่าซื้อจากสังกะสีไปเลยไปที่บ้านจะหยุดทุกวันพุธเจ้านี้อะไรเห็นแล้วน้ำตาไหลวันนี้เขาปิด นุ้ยเล่นกี่มือคะมันอ้วนไหมน้องนุ้ยเล่นกี่มืออ้าวมาแค่ดูนี่ไม่ได้กินแล้วอาจารย์ลงทำเองนอนจะอยู่กันหมดไหมคะขอบคุณนะครับคุณพี่สุขภาพแข็งแรงนะทำกิจการงานให้รุ่งเรืองทั้งสองเลยนะพี่นะขอบคุณนะครับตอนการขับรถดีๆด้วยนะครับค่ะดูให้อาหารตาก่อนได้นะครับดูให้อาหารตาก่อนได้จ้ะ ตาเยอะได้จ้าตาพิจารมันหนีแต่มันยังไม่ได้คนละหมอยังไม่ได้ตังค์ยังเลยเพราะประมาณเมษาเท่าไหร่
ลิกแล้วเลิกแล้ว เห็นมาก แล้วไอ้เป็ดก็มันว่ายน้ำมาจากกองใหญ่ก็เห็นสงสารตัวไอ้ตะกรวดมันจะกินก็เอามาเลี้ยงออก วันนี้ไปอยู่อ่ะ ยุติธรรมให้กับพระผู้สื่อสามเณรได้รับการศึกษาพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีผลมีอานิสงส์มากจะนำพาท่านและครอบครัวเป็นผู้มีสติปัญญาเสียสละมีการที่ประกอบโดยที่จะหาขอพรเป็นหนึ่งที่มีใจที่ย่อในทักษิณสมฉากนาทุกตาคุณขอเชิญท่านและให้มาในจุดนี้ เ
ห้งดีแล้ว240เ
พี่ตัวนี้มันออกข้องดานได้ดีมาทางนี้ไงตอนที่มันออกข้องดานที่เราได้แย่พูดเซ็งเต็มเลยเอาเฉยๆหน่อยไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
您升级，您升级。OK， 好，好，再看镜头吗？好。好，再来一次吗？好。哎，但是你在那边好看，那边云好看。